สวัสดีคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านวันนี้เราจะพาทุกท่านมาพบกับเอลชาโปราชายาเสพติดอันดับหนึ่งของโลกในเมืองอัลโมโรยาทางทิศตะวันตกของกรุงเม็กซิโกซิตี้คืนวันที่ 12 กรกฎาคม ปี 2558 เอลชาโปสามารถหลบหนีออกจากเรือนจำอัลตริปาโนผ่านทางอุโมงค์ใต้ดินที่มีความยาวกว่า 1.5 กิโลเมตรสำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่านายโจควินคาซิบันโดกุสแมนโรเอล่าเจ้าของฉายาเอลชาโปราชายาเสพติดหมายเลขหนึ่งของประเทศเม็กซิโกใช้อุโมงค์หลบหนีออกจากเรือนจำที่มีมาตรการรักษาความปลอดภัยสูงสุดแห่งหนึ่งของประเทศเป็นครั้งที่2ในรอบ14 ปีการหลบหนีของเขาทำให้เที่ยวบินท้องถิ่นต้องถูกระงับและทางเจ้าหน้าที่เรือนจำก็พยายามออกค้นหาตัวเอลชาโปและยังนำนักโทษกว่า18 คนมาสอบสวนเพื่อหาข้อเท็จจริงเอลชาโปถูกพบเห็นครั้งสุดท้ายในช่วงที่เขาอาบน้ำเมื่อเวลา 20:52 น.วันเสาร์ 11 กรกฎาคมเจ้าหน้าที่ให้สัมภาษณ์ว่าผู้ที่ขุดอุโมงค์อันเหลือเชื่อนี้ต้องเป็นหนึ่งในวิศวกรสถาปนิกส่วนตัวของเอลชาโปและต้องมีความฉลาดระดับท็อปเนื่องจากเครื่องมือจะต้องเป็นอุปกรณ์ระดับแนวหน้าต้องเคลื่อนย้ายดินกว่า 3,000 ตันจำเป็นต้องใช้เวลาขุดถึง1 ปีเต็มยิ่งไปกว่านั้นใต้ดินยังมีการเชื่อมท่อออกซิเจนไว้เหนือหัวตลอดทางเพื่อไม่ให้เจ้าพ่อเอลชาโปขาดอากาศหายใจอุปกรณ์ที่เตรียมไว้ให้เจ้าพ่อใช้หลบหนีก็คือมอเตอร์ไซค์ที่ผูกติดกับรางขนาดยาวโดยอาชญากรตัวฉกาจจะต้องใช้มันขี่ลอดไปตามเส้นทางที่แคบในอุโมงค์นี้เจ้าหน้าที่พบว่าเขาหายตัวไปตอนที่ไปตรวจห้องขังของเขาเจ้าหน้าที่ยังพบช่องว่างขนาด 50x50 เซนติเมตรอยู่ใต้ห้องอาบน้ำและยังพบบันไดลึกลงไป10 เมตรสู่อุโมงค์ที่เขาใช้หลบหนีมีความสูงประมาณ 1.7 เมตรกว้าง 70-80 เซนติเมตรและมีความยาวมากกว่า 1.5 ไมล์มีทั้งระบบระบายอากาศและบันไดซึ่งตำรวจเชื่อว่ารถจักรยานยนต์ถูกใช้เพื่อขนส่งอุปกรณ์และขนดินออกจากพื้นที่โดยอุโมงค์ไปสิ้นสุดที่พื้นที่ก่อสร้างซานตากัวนาไซต์งานก่อสร้างแห่งหนึ่งภายนอกกำแพงเรือนจำซึ่งก่อสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นช่องทางออกจากอุโมงค์ใต้ดินซึ่งถูกขุดจากห้องอาบน้ำในห้องหมายเลข 20 ของเรือนจำอัลตริปาโนการขุดเจาะครั้งนี้ยังจำเป็นต้องหลบให้พ้นขอบเขตโซน่าของเจ้าหน้าที่ผู้คุมสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าทางการเม็กซิโกอนุญาตให้ผู้สื่อข่าวเจ้าหน้าที่ตำรวจและอัยการของเม็กซิโกลงไปดูอุโมงค์ใต้ดินเพื่อตรวจดูอุโมงค์ลึกเกือบ10 เมตรความยาวกว่า 1.5 กิโลเมตรที่เอลชาโปใช้เป็นช่องทางการหลบหนีโดยอนุญาตให้บรรดาผู้สื่อข่าวลงไปดูเพียง12 คนเท่านั้นเบื้องต้นฝ่ายสืบสวนของเม็กซิโกเผยว่าน่าจะมีการติดสินบนครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โดยคาดการว่าค่าสินบนอาจสูงถึง10 ล้านเหรียญต่อคนด้วยซ้ำซึ่งทางการเม็กซิโกได้ประกาศตั้งรางวัลนำจับเอลชาโปสูงถึง 3.8 ล้านดอลลาร์อัยการทำการสอบปากคำพนักงานเรือนจำระดับต่างๆราวๆ30 คนรวมถึงพัสดีเรือนจำส่งผลให้เจ้าหน้าที่ทางการเม็กซิโกจับกุมผู้ต้องสงสัยที่มีส่วนเกี่ยวข้อง7 คนและหนึ่งในนั้นมีนายริบาโดคาโมนาหัวหน้าเรือนจำอัลตริปาโนรวมอยู่ด้วยอัยการได้เผยแพร่วิดีโอที่แสดงให้เห็นหลุมภายในบ้านหลังดังกล่าวที่มีเตียงนอนและครัวบ่งชี้ว่ามีคนเคยพักอาศัยอยู่ที่นั่นด้านอดีตอัยการสูงสุดของประเทศเม็กซิโกได้เปิดเผยว่าเอลชาโป
เกือบได้ถูกส่งตัวไปยังประเทศสหรัฐอเมริกา แต่ด้านรัฐบาลของเม็กซิโกเองก็อยากที่จะดำเนินคดีกับเขาในประเทศตัวเอง นายกุสมันเคยถูกจับกลุ่มที่ประเทศกัวเตมาลาในปี 1993 และส่งตัวไปดำเนินคดีที่เม็กซิโก ซึ่งเขาถูกตัดสินลงโทษจำคุกเป็นเวลา 20 ปี ในปี 2001 เขาเคยแหกคุกที่เรือนจำพวนเต้เกรนเดในประเทศเม็กซิโกอีกแห่งมาแล้ว เขาได้รับการช่วยเหลือจากผู้คุมขังในเวลานั้น โดยการติดสินบนเจ้าหน้าที่ มีข่าวลือว่าเขาได้ทำการหลบหนีออกมาในรถเข็นเสื้อผ้าที่เตรียมนำไปส่งซักรีด ก่อนที่เอลชาโปจะถูกจับกุมตัวอีกครั้งเมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ ปี 2014 หลังจากที่เขาหลบหนีมาได้นานกว่า 12 ปี และนี่ก็คือเรื่องราวการแหกคุกทั้งหมดของนายโจควินคาซิบันโดกุสมันโรเอล่าเจ้าพ่อขายยาเสพติดชาวเม็กซิกัน เจ้าของฉายาเอลชาโป